บนโซเชียลแชร์10 สาเหตุของโรคกระเพาะอาหารที่คุณควรรู้ตั้งแต่การกินอาหารไม่ตรงเวลาการกินยาบางชนิดความเครียดไปจนถึงติดเชื้อในกระเพาะชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับแพทย์ระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับโรคกระเพาะเกิดได้จากหลายสาเหตุแบบที่แชร์กันนี้จริงไหมครับโดยส่วนใหญ่10ปัจจัยที่แชร์มาก็มีส่วนเป็นความจริงครับสำหรับโรคกระเพาะก็ความรู้สึกก็จะเป็นกลุ่มของอาหารไม่ย่อยนะครับอาการแสบร้อนที่ลิ้นปี่หรืออาการอืดแน่นหลังการทานอาหารซึ่งก็เกิดจากการที่กระเพาะเนี่ยมันมีการอักเสบซึ่งสาเหตุของการอักเสบส่วนใหญ่ก็เกิดจากกรดในกระเพาะนั่นเอง10 สาเหตุโรคกระเพาะที่แชร์กันมีดังนี้ครับ 1. การกินยาบางชนิดอย่างต่อเนื่องก็คือยากลุ่มแก้อักเสบเอนเซดซึ่งยากลุ่มนี้จะไปลดการป้องกันของผิวกระเพาะทำให้กระเพาะเนี่ยเกิดแผลได้ง่ายเกิดการระคายเคืองได้ง่ายครับก็ถ้าจำเป็นต้องรับประทานควรรับประทานหลังอาหารทันทีครับแล้วก็ทานในช่วงที่สั้นที่สุดเท่าที่จำเป็น 2. สูบบุหรี่หรือดื่มกาเฟอีนเป็นประจำบุหรี่กับสุรานี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ส่วนเครื่องดื่มที่ประเภทโซดาน้ำอัดลมตัวนี้ก็จะมีกรดคาร์บอนิกที่ระคายเคืองกระเพาะส่วนเรื่องของชาและกาแฟก็มีคาเฟอีนไม่ดีต่อผู้ที่เป็นโรคกระเพาะ 3. กระเพาะติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโรไลเนี่ยเป็นเชื้อชนิดพิเศษที่สามารถจะเจริญเติบโตในภาวะเป็นกรดของกระเพาะได้นะครับแล้วก็อยู่คู่กับมนุษยชาติมายาวนานเป็นสาเหตุของโรคกระเพาะอักเสบเรื้อรังโดยมักจะติดผ่านทางการใช้ช้อนร่วมกันรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่ไม่สะอาดมีเชื้อปนเปื้อนเข้าไปครับ 4. เขาบอกว่าโรคที่มาจากน้ำดีในตับก็เป็นสาเหตุโรคกระเพาะได้แล้วครับจะพบมากในผู้ที่มีประวัติเคยผ่าตัดหูรูดกระเพาะอาหารนะครับทำให้มีการเอาลำไส้เล็กมาต่อกับกระเพาะในส่วนนี้ครับจะสามารถมีน้ำดีซึ่งควรจะอยู่เฉพาะในลำไส้เล็กเนี่ยไหลย้อนเข้ามาในกระเพาะได้และน้ำดีเนี่ยก็ทำให้เกิดกระเพาะอักเสบครับ 5. ความเครียดก็เป็นสาเหตุไหมครับแน่นอนนะครับความเครียดก็มีผลทำให้การหลั่งกรดมากขึ้นก็จึงเป็นส่วนทำให้เป็นโรคกระเพาะได้ครับ 6. เขาแชร์ว่าการติดเชื้อราบางชนิดส่วนใหญ่การติดเชื้อราในผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยมักติดเป็นพวกเชื้อแคนดิดานะครับโดยมักจะติดในช่องปากและหลอดอาหารมากกว่าส่วนที่ติดในกระเพาะนั้นน่าจะพบน้อยครับ 7. เขาบอกว่าการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรุนแรงก็เป็นสาเหตุได้จะพบบ่อยในผู้ป่วยที่อยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตหรือ ICU หรือผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจผู้ป่วยที่ป่วยหนักเหล่านี้นะครับจะมีการหลั่งกรดมากขึ้นแล้วก็จะมีการซ่อมแซมผิวกระเพาะได้น้อยลงหรือว่าแย่ลงนะครับผู้ป่วยกลุ่มนี้สามารถเกิดแผลในกระเพาะได้บ่อยครับ 8. ดื่มกรดหรือด่างเข้าไปการรับประทานกรดด่างที่แรงจนถึงขั้นกัดกระเพาะได้เนี่ยมักจะเป็นสารเคมีอันนี้ก็เราจะพบในผู้ป่วยที่ดื่มพวกสารกัดกร่อนเข้าไปอาจจะเป็นผู้ที่ดื่มเข้าไปด้วยความเข้าใจผิดหรือว่าตั้งใจดื่มกลุ่มสารกัดกร่อนเหล่านี้ก็จะกัดกร่อนในช่องปากหลอดอาหารรวมไปถึงกระเพาะได้ครับ 9. การรับประทานอาหารที่ไม่ตรงเวลาแน่นอนครับเป็นสาเหตุเพราะว่าเวลาที่เราควรจะรับประทานอาหารเนี่ยร่างกายเราจะมีนาฬิกาอยู่ทำให้มีการหลั่งกรดหรือว่าน้ำย่อยออกมารอครับเมื่อเราไม่ทานอาหารเข้าไปนะครับกรดนั้นก็จะย่อยผิวกระเพาะทำให้ผิวกระเพาะเกิดการอักเสบครับสุดท้าย10เขาแชร์ว่าพันธุกรรมก็เป็นสาเหตุโรคกระเพาะได้จริงไหมครับพันธุกรรมมีส่วนน้อยครับส่วนใหญ่โรคกระเพาะจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสุขภาพแล้วก็ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมมากกว่าดังนั้นสรุปแล้ว10 สาเหตุโรคกระเพาะที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับก็มีข้อที่จริงเป็นส่วนใหญ่ครับแต่ก็ยังมีบางข้อที่ไม่ตรงกับหลักการแพทย์ในปัจจุบันครับสุขนิสัยการทานอาหารที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพร่างกายของเรานะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์